นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับทั้งซีรีส์เรื่อง Heart Killers นะครับผม EP ที่4นะครับผมเรื่องราวนะฮะกำลังเข้มข้นเลยนะครับผมเมื่อตอนนี้ฟาเดลเขาก็เริ่มไม่ไว้ใจแล้วนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวสตาร์เป็นใครกันแน่ขณะเดียวกันสตาร์ก็เริ่มสงสัยตัวฟาเดลแล้วเช่นกันนะฮะส่วนอีกคู่นึงเขาก็เริ่มแบบสวีทหวานกันมากขึ้นนะรุกขึ้นมาถึงในบ้านได้แล้วแต่เราคิดว่าคนใจแข็งนะครับผมอย่างไบซันเนี่ยถ้ารู้ความจริงขึ้นมานะว่าตัวของการไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาคิดนะเราว่าเรื่องนี้หนักแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่ากับ Heart Killers ครับผม EP 4ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมไปเลยคุณเมาแล้วหลับคาอกจ้ะนึกว่าจะอะไรต่อโถขอบคุณก็คือมัดเขาเรียบร้อยปล่อยเขานอนท่านั้นลูกก็คือนอนตุ๊บป่องมาก
อุ้ยชอบบ้านจังเลยคือมันแบบซี่ๆเหมือนลายเป็นโนสูงมากจากบ้านฟาเดลก็คือไปขุดดินอยู่ยังไม่กลับบ้านเชี่ย เข้ามาในบ้านกูได้ไง พอดีน้องคุณเมาไม่ได้สติอ่ะ ผมก็เลยพามาส่งที่บ้าน แล้วผมลงมาหาห้องน้ำผมปวดฉี่ ห้องน้ำไม่อยู่ตรงนี้ มันมืดไงคุณผมหาไม่เจอ มีอะไรในกระเป๋าเอาออกมา ไม่มีนะคุณ ผมไม่ได้ซ่อนอะไรอ่ะ แต่ผมว่าก่อนอื่นเนี่ย คุณใจเย็นก่อนนะ แล้วก็ลดปืนลงก่อนไหม เดี๋ยวมันลั่นนะ ปืนลั่นก็ไม่เป็นไร คิดซะว่ายิงโจรแล้วกัน ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่โจร น้องคุณเมาผมเลยพามาส่งบ้าน ล้วงกระเป๋าออกมาล้วงออกมา โอ๊ยผมขอไปเยี่ยวก่อนนะว่าคุณเยี่ยวแตกแล้วอะ บอกให้ล้วงออกมา แค่คุณจอดรถอะ กูไม่เชื่อ เดี๋ยวกูคนเอง เฮ้ยคุณ เดี๋ยวผมเยี่ยวแตกนะมันลั่นละเละเลยนะคุณ ก็ดีไอ้เบรซันจะได้ตาสว่างสักทีบุหรี่ผม ล้วงกันเข้าไปล้วงกันเข้าไปจิ้นได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยว ไบซัน โอเคป่ะคุณ ผมว่าจะไปหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้คุณพอดีเลยอะ เห็นมึงบอกว่ามึงเยี่ยวแตกไม่ใช่เหรอ ทั้งสองอย่างนั่นแหละ น้องคุณอ้วกขนาดนี้ยังจะมาจับผิดกันอีก เป็นพี่ภาษาอะไรวะ มึงไม่ต้องมาสอนกู น้องกูดูแลเองได้ มึงกลับไปได้ละ โอเคไหมคุณ เดี๋ยวผมดูแลน้องคุณเอง บอกให้มึงกลับไปไง แล้วมึงไม่ต้องกลับมาที่นี่นะถ้ามึงกลับมาเมื่อไหร่คราวหน้านี่ไปสันก็ช่วยมึงไม่ได้ ไป คุณผมไปก่อนนะ เชี่ยจะตายแล้วไหมล่ะกู ผีมันมีซ่อนไว้กฎข้อเดียวของบ้านหลังนี้คือห้ามพาใครมาบ้าน แล้วมึงทำอะไรของมึง ถ้าเป็นสายตำรวจขึ้นมาทำไง แล้วมันจะเป็นอะไรนักหนาวะ ถ้ามีปัญหามากก็ฆ่าแม่งทิ้งไปเลยดิ มึงเลิกพูดที่สิ่งที่มึงจะทำไม่ได้ได้ปะกูรำคาญ ค
กล้องแน่เลยว่าทำอะไรหรือเปล่า จะมึงดูนี่ ชัดพอยังไม่อาการไม่ได้เข้ามา การที่มันมายืนอยู่หน้าห้องนี้ก็น่าสงสัยพอแล้วปะแล้วถ้าเมื่อคืนกูมาช้ากว่านี้ แล้วมันเข้ามาข้างในทำไง นอกจากที่มึงรู้ว่ามันเป็นช่างศักดิ์แล้วมีน้องชายคนหนึ่งเนี่ย มึงรู้อะไรอีก ก็แค่นั้นบอกว่า มึงรู้ไหมกูไปสืบประวัติมันมาแล้ว มันเคยเป็นโจรมาก่อน งัดรถเอาอะไรไปขาย ตำรวจตามจับเป็นปีๆมึงรู้ปะ ก็เจ๋งดีออกคนเรามันก็ต้องมีอดีตป่าวะแปลกตรงไหนวะมึง มันแปลกตรงไหนรู้ปะแปลกที่มันไม่เคยโดนรับโทษเลยไงไม่คิดว่าปกติเหรอ นอกจากว่ามันจะตกลงอะไรกับตำรวจ และอีกอย่าง อาการมันเมื่อคืนเนี่ย มันโดนวางยาอ้วกเหมือนเลขาที่บาร์โฮสไม่มีผิดเลย อืม มึงรู้ตัวปะเนี่ย มั่วป่ะฟาเดลกูรู้จักยาตัวนั้นดีนะเว้ย ถ้ากูโดนทำไมกูจะเป็นตัว น้องเราหลงเขาหัวปากหัวปั๊มเนาะพูดเลยเขาก็ไม่ฟังเรา รู้ไหมที่กูไม่อยากชอบใครเนี่ย เพราะกูกลัวว่าถ้ากูชอบใครแล้วเนี่ย จะหน้ามืดและไม่ลองตัวแบบมึง มันต้องมีอดีตกับแฟนเก่าแน่เลยฟาเดลเนี่ย ถ้ามึงอยากได้กูผมจัดให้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 เราก็ฝันก่อนตื่นซะเป็นเรื่องนี้เลยนะอื้อหือเป็นเรื่องเป็นราว ติดใจ ฉันว่า Morning พ่อ กินข้าวข้าวต้มอ่ะทำไว้ให้ แล้วเช้านี้ไม่ออกไปวิ่งไงเห็นวิ่งอยู่พักใหญ่ ยังไม่เลิก แค่หายไปให้มันคิดถึงเฉยๆพ่อ ใครคิดถึงมึงวะอย่าบอกนะวิ่งตามจีบสาว สาวอะไรหนุ่มพ่อหนุ่ม ขอโทษทีวะลืมว่ามึงชอบผู้ชาย แต่ถ้าจะเดินเกมนี้นะมึงก็ต้องมั่นใจนะว่าเขาชอบมึงจริงๆไม่ใช่ว่าเขาว่าโล่งใจนะที่เห็นไอ้คนกวนส้นตีนเนี่ยมึงหายไปเนี่ย รูปพ่อหล่อขนาดเนี้ย เออ ใครจะไปลืมลงอ่ะ เออ มึงนี่ ร้อนโอ้โห สมหน้าขี้โม้ยนักมึงเนี่ย นี่โมได้พ่ออ่ะ ไอ้นี่ ร้อนไม่บอกเลย วันนี้เขามาวิ่งไม่เห็นใครเขาจะคิดถึงไหมนะรอดูสิใช้กลยุทธ์ไปหาทุกวันจนจำได้แล้วหายไป ก็มีมองหาอยู่นะมองหาอยู่นะ ขอโทษครับ เป็นห่วงแล้วล่ะเขาป่วยป่ะนะ เป็นอะไรป่ะนะ ถ้าจะเล่นเกมนี้ต้องทำตัวยุ่งๆนะแบบอารมณ์ว่าพอมาเจอก็แบบว่าอ๋อยุ่งอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่แบบว่าไม่ไปแล้วเพราะขี้เกียจอย่างงี้ไม่ได้เห็นไหมมาหาร้านไข่หมู อ้าวหนุ่ ส ม วัสดีครับป้า วันนี้เอาอะไรดี ขอสันในเหมือนเดิมครับ
ได้เลย ป้าครับ ว่าไง ไอคนที่มาขายหมูวันก่อนอยู่ไหนแล้วครับ คนไหน ไอคนที่มันสูงประมาณผมอะครับ อ๋อพี่ชายคนนั้นอะนะที่ชอบแกล้งเราอะนะ ครับ มันไม่มาแล้วแหละ เสียดายหน่วยก้านมันดี ป้าอยากจ้างมาทำงานประจำด้วยซ้ำมันน่ะปากหวานทำมาจีบป้าจนป้าเขินเฮ้ยคนแก่เนอะชุบก็ช่วยสุด เขาจะมากวนที่ร้านหรือเปล่านะ ก็ไม่มา ฮัลโหล วันนี้เข้าเช้าอยู่นะมาร้อยไปก่อนเลย วันนี้มึงไม่เข้าก็ไม่เป็นไร เอาให้ดูเรื่องแล้วกัน มาเค้นเอาความจริงเหรอ อ้าวคุณฟื้นแล้วเหรอ โอเคขึ้นแล้วคุณ ผมคงไม่กล้าแข่งกินเหล้ากับคุณแล้วอ่ะ คุณคอแข็งเกินอ่ะ แข็งอะไรอะคุณผมยังอ้วกแตกอยู่เลย อันนี้อะไรอะคุณ หนังเทียมอ่ะคุณ ผมไปใช้สอนสัตว์ เจ๋งอะไม่เห็นรู้เลยว่าคุณสอนด้วย ก็สอนเรื่องเบสิกอ่ะคุณ แต่ของแบบเนี้ยมันต้องไปฝึกเพิ่มเองด้วยนะ งั้นคุณสอนผมสักบ้างดิ อยากสักเป็นอะ เอาจริงเหรอ เผื่อผมมาสักให้คุณบ้างไง เอางั้นเลยเหรอ ได้ดิ ผมจะสอนคุณแบบใกล้ชิดเลย ไปเตรียมของกันนะ กลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง จัดการได้ปะ กลับมาแล้วครับ คิดถึงกูเหรอ ร้านยังไม่เปิดมึงมาทำไมเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ได้จะมาหรอกแต่เห็นป้าเขามีคนถามถึงกูด้วย คิดถึงกูอะดิ คิดถึงก็เฮียแล้วกูรำคาญมึงชิบหายมึงมาป่วนตารางชีวิตกู เรื่องเมื่อคืนน่ะถือว่ากูไม่โกรธมึงแล้วกันกูไปหาเรื่องมึงเอง แค่อยากจะมาบอกว่ามึงโหดแค่ไหนอะกูยังติดใจมึงอยู่ดี เฮ้ยถามหน่อยดิมึงทำไงวะถึงจะเอาชนะใจมึงได้อะ ง่ายๆเลยนะ ไปให้พ้นหน้ากู เดี๋ยวเขาไปจริงเหรอ จะมาอิดออดโอ้ กูรู้นะเว้ย คนอย่างมึงต้องถูกกระตุน มึงไม่รู้จักกูดีพอหรอก ยิ่งกูยั่วมึงแค่ไหนอะมึงก็ยิ่งเทิร์นออนเว้ย พยายามคอนโทรลทุกอย่างเลยมึง ถ้าเก็บไว้นานๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ระเบิด ในครัวเลยเหรอวะแฟนตาซีดีว่ะ กูชอบ
โดนอะไรแน่เลยฉันว่า อุ้ยกรรไกรตัดด้วยตายเสื้อเขาไม่ได้กลับบ้านแล้วนะเนี่ย นี่จะแกล้งอะไรปะเนี่ยเธอจะแกล้งอะไรเขาอีกปะเนี่ยฉันว่าโดนแกล้งแน่เลยอะ มึงไม่มีวันได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้หรอกนะ ออกไปจากร้านกู บอกให้ผมไป เฮ้ยฟันแล้วทิ้งเหรอนี่กูไม่ยอมนะเว้ย ฟันละทิ้งรู้ไม่หรอกพอหรอ รู้ไม่น่ารักตรงไหน ก็ให้มันมางอลูกกอดขา แซ่แล้วก็ไป แล้วพี่ชายคุณเป็นไงบ้างอะ ก็ขี้บ่นตามสไตล์มันนั่นแหละ ผมชินแล้ว ว่าแต่คุณเหอะกลัวหรือเปล่าเนี่ย มันหัวร้อนเอาปืนจ่อขนาดนั้นนะ กลัวดิคุณ แต่ก็เข้าใจได้นะ เป็นใครตื่นมาเจอคนที่ไม่รู้จักเดินอยู่ในบ้านกลางดึกอะคงทำเหมือนกันแหละ แต่ก็ต้องขอบคุณคุณนะ ที่เมื่อคืนดูแลผมอะปกติผมไม่ใช่คนคออ่อนนะคุณ คุณเอาอะไรให้ผมกินหรือเปล่า หลอกถามแล้ว ก็เหล้าร้านเพื่อนผมไงคุณ มันเป็นเหล้าเถื่อนอะแรงแบบนี้แหละ ขอบคุณคุณมากนะ ที่อุตส่าห์มาอธิบายให้ผมฟังอะแต่แค่ความโหดของพี่ชายคุณอะไม่ได้ทำให้ผมชอบคุณน้อยลงหรอก คุณชอบผมจริงๆ หรือแค่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับผม ผมก็ต้องอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคนที่ผมชอบเป็นปกติอยู่แล้วป่ะ แต่คุณก็ไม่เคยเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังเลยนะ ก็เรื่องผมไม่ได้น่าสนใจอ่ะ ก็แค่ช่างศักดิ์ธรรมดาที่อยู่กับน้องชายวัยมัธยมอะ แล้วเรื่องที่เป็นโจรขโมยรถเนี่ย ไม่น่าสนใจเหรอคุณ คุณรู้ได้ไง คุณควรจะตอบคำถามผมมากกว่านะ ว่าทำไมคุณถึงไม่เล่าให้ผมฟัง มันก็เป็นแค่สิ่งที่ทำให้น้องผมมีชีวิตดีขึ้นอ่ะเหมือนก่อนที่พ่อแม่ผมตาย ก็ดูน่าภูมิใจดีนี่คุณ ทำไมถึงไม่อยากเล่าอ่ะ สวัสดีครับพี่ไบซันขอโทษครับแต่ว่าพี่การไม่มีลูกค้า ผมเอาหมึกปิ้นมาให้อ่ะ ขอบคุณนะมึง วันนี้โรงเรียนเลิกไวเหรอทำไมกลับเร็วอ่ะ ปวดหัว มีรอยช้ำด้วย ไปขอครัวมาก่อน ถ้าปวดหัวไปหาหมอไหม ไม่เอาอ่ะเปลืองตังค์ ม
กูทำประกันสุขภาพไว้ให้มึงแล้วไม่ต้องห่วง ไม่เอา เดี๋ยวนอนก็คงดีขึ้นอ่ะ งั้นเดี๋ยวตอนเย็นกูไปซื้อเล้งที่มึงชอบให้กินแล้วกัน เอาไข่เจียวได้ปะ เป็นพี่ชายที่ดี ผมว่าเราไปหาที่คุยกันที่อื่นดีกว่าปะ ได้เลยคุณ แต่ว่าทีหลังก็ได้นะ เมื่อกี้คุณไม่เห็นเว็บเหรอ เบฟ ก็รอยช้ำใต้เสื้อกับกางเกงไงเป็นมีเรื่องอะไรที่โรงเรียนมาหรือเปล่า ไม่รู้อะคุณ แต่ช่วงนี้มันก็ทำตัวแปลกๆนะ ไม่ค่อยสดใสเหมือนเดิม กลับบ้านมาก็เอาแต่ขึ้นห้องอะเพราะว่าผมไปถามให้ดูเรื่องดีกว่า เดี๋ยวคุณผมว่าถามไปเบฟก็ไม่ตอบหรอก เราไปหาคำตอบเองดีกว่า จะมาเค้นความจริงกับเขาก็กลายเป็นเห็นใจเขาไปแล้ว อะไรอันนี้อะไร เกิดอะไรขึ้นอีก ร้านเกิดอะไรขึ้นอีก หรือว่าถอดเสื้อเสิร์ฟอย่าบอกนะ นี่นะครับ ทานให้อร่อยนะครับ ฉันว่าใช่ คุณต้องรับผิดชอบ คุณเป็นคนตัดเสื้อเอง ทำไมมึงไม่กลับอีก กูไม่กลับ มึงจะทำไม มึงจะต่อยกูเหรอต่อหน้าลูกค้ามึงเลยไหม เอาดิ เขาได้ถ่ายคลิปร้านมึงจะได้เจ๋งหรือจะทำเหมือนในห้องเก็บของอะกูไม่อายอยู่แล้วนะเว้ยกะจะเปิดโอลิแฟนอยู่แล้ว มึงจะได้มาฟีเจอริงคนแรกกับกู ฉันชอบมาก มันแซ่บ มึงรีบหาเสื้อใส่เราจะร้านกูได้แล้ว กูไม่มีอ่ะ มึงฉีกเสื้อกูไปแล้วนะเว้ย ผ้ากันเปื้อนนี่ใส่ไปเราจะร้านกูได้แล้วกลับอูมไป โอเค กูไม่ทำลายธุรกิจมึงก็ได้ มึงจำไว้เลยนะเว้ย ไม่มีใครฟันกูแล้วทิ้งเหมือนหมาแบบนี้ กูนี่แหละจะเป็นคนแรก แขน สไตล์ไม่มีวันตายเว้ย ตายไม่มีวันตายเว้ย ถ่ายรูปได้เลยนะครับ ถ่ายรูปได้เลยนะครับ คลิปที่ถ่ายไปลงได้เลยนะครับผม ลงได้เลยนะครับ อีกนิดจะเจ๊งแล้วนะครับ ถ่ายได้เลยครับ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้ถอดเสื้อก็ดูมั่นเกินถ้าเป็นเธอเขาบอกว่าอย่างไรเอาอะไรมามั่นน้องถ่ายใหญ่ถ่ายใหญ่ รีบไปไหน ไปหาคนที่ไม่ทำน้องผมไงคุณ ใจเย็นดิคุณ ในโรงเรียนมีเป็นร้อยเป็นพันคนน่ะคุณจะรู้ได้ไงว่าใครท แล้วผมต้องเริ่มไงอะคุณ ำโซเชียลมีเดียน้องคุณน่ะ ลงอะไรไว้ปะ ตอบกลับหิวอะไรคู่รักตุ๊ดเหรอวะ พวกเคียนี่ต้องเจอ เอ้ยคุณ ใจเย็น อ๋อสงสัย เราเป็นคนนอกอ่ะ เข้าไปแบบนี้ก็โดนจับดิ โดนล้อว่าเป็น งั้นคุณบอกแผนคุณมา อะไรเกี่ยวกับ LGBT ป่ะ จะทำอะไรอ่ะ ก็ทำให้มันเนียนๆดิคุณ กูถามมึงหน่อยดิ อ่า มึงกับไอ้เบฟนี่ได้กันยังวะ มึงไม่เอามัน หรือมันไม่เอามึง คู่นอนที่จะอยู่ในซีรีส์เรื่อง Boys Love Boys in Love ด้วย ซีรีส์ใหม่ของ JMTV 2025 มึงเอามันยังฮะ ลุงพูดอีกทีดิ ใครเอาอะไรกับใคร ฮัลโหลอ่ะ ตบนักเรียนได้ไง
ก็วิ่งไปฟ้องกูดิ กูจะได้ฟ้องด้วย เพราะมึงลุมแกล้งน้องกูกับเพื่อนน้องกูอะ เฮ้ย มึงดูดกัญชาในโรงเรียนเหรอแล้วมึงเป็นใครอ่ะ มึงไม่ใช่พาลงกับครูพละแน่ๆอะ กูก็เป็นพี่ชายเบฟไง คนที่มึงลุมแกล้งจนตัวช้ำอะ ผมไม่รู้นะพี่ มันสะดุดล้มเองอะ การศึกษาสอนให้มึงแต่งเรื่องได้แค่นี้เหรอวะ แล้วใครเป็นต้นต่อรอยไปว่าเป็นตุ๊ด ตอบกูดิ ใจเย็นนะพี่นะ จริงจังไม่ได้แหมขำๆกันนะพี่นะ ขำอ่ะตลกปะน้องกูขำกับมึงอ่ะ แต่อาจารย์เขาก็พูดเหมือนกันนะพี่ ผมก็เลยพูดตามเขา อาจารย์คนไหนมึงบอกชื่อกูมาดิ อาจารย์คนนั้นแหละครับ อาจารย์สมบัติ อะไรคุณ ไม่มีอะไรนะคุณ แค่กลัวเขาเห็นอะน้องเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิว่าเขาพูดยังไงบ้างอะ อาจารย์ชอบล้อผมกับเบว่าเป็นตุ๊ด เพราะว่าผมชอบเดินด้วยกันอะไอเบมันชอบอ่านนิยายกับผมอะครับ บางทีพอผมโดนแกล้ง ไอเบมก็เข้ามาช่วย จนมันโดนลุมต่อยไปด้วยอะแต่ก็เพออาจารย์แหละครับ เททายพวกมัน คนแบบนี้มันเป็นขู่ได้ไงวะแล้วไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยเหรอ แกเป็นอาจารย์ห้องปกครองครับ เลยไม่มีใครกล้า เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง ขอบคุณครับ งานรถอาจารย์ คล่องแคล่วสมกับเป็นเด็กรักรถเมื่อหนึ่งจริงๆนะคุณ คนที่บอกคุณมาเขาว่างั้นเหรอ ผมไม่ได้ภูมิใจกับฉายานี้เลยนะคุณ ผมไม่มีทางเลือกอะตั้งแต่ที่พ่อแม่ผมเครื่องบินตกตายอะคุณ ผมก็ต้องดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ค่ากินค่าอยู่ตัวเอง ค่าเทอมน้อง ค่าเรียน มันเป็นวิธีทำให้ผมได้เงินไวอะคุณ แล้วทำไมคุณไม่เล่าให้ผมฟังอ่ะ กลัวว่าผมจะรังเกียจเหรอ มันจะมีใครอยากดูไม่ดีในสตาร์แฟนตัวเองอะ แฟนแล้วเหรอ โทษทีคุณยังไม่ใช่แฟนอะผมชอบคิดเองอยู่เรื่อยเลย ได้แล้วคุณ ที่คุณจะรักรถอยู่แล้วเหรอ ผมบอกแล้วไงคุณว่าผมเลิกแล้วอะแต่จากประสบการณ์การลักรถของผมนะ คนเราชอบซ่อนความลับไว้ในรถอะคุณ ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยอะ รถฉันไม่มีแน่นอน คุณลองช่วยดูในเกสหน่อยดิ ในเกมมีแค่ใบประกันรถ แล้วก็โทรเรียกประกันนะจ๊ะแค่นั้นเลยสมมติประจักษ์ก็เป็นเกย์ใช่ไหมสิ บิงโก รูปอะไรอะคุณ พวกกระเทยชอบเหยียดเกย์ชอบเหยียดเนี่ยมันมีเยอะ คุณอยากเป็นโรบินให้ผมปะ ได้ นี่มันจอบคุณอ่ะ ผมยอมให้คุณเป็นแบทแมนเลย
ก็เป็นโรงเรียนที่ปล่อยให้คนนอกเข้าไปเดินโรงเรียนได้ว่อนๆอยู่เนาะพาลงใหม่ ไม่เคยเห็นหน้าเลย ใช่ครับ ผมเป็นพานโรงใหม่ วันนี้ผมมาเก็บกวาดพวกครูเร็วๆออกจากโรงเรียนเนี่ย พูดอะไรของมึง แล้วมึงเป็นใคร ผมก็ครูพละไงครับ เฮ้ย กูอะครูพละไม่ใช่มึง งั้นมึงก็ทำตัวให้สมกับเป็นครูหน่อยดิวะ พูดที่อะไรวะเดี๋ยวกูจะไปตามยามาลากตัวพวกมึง เดี๋ยวดิ จะรีบไปไหนอะ มึงเอารูปนี้มันได้ไง เอามา เอามา กูจะเอามาจากไหนมันไม่สำคัญหรอก มึงรู้แค่ว่าชีวิตมึงจบแล้วก็พอ เอารูปคืนมาให้กู เอารูปของกูคืนมา แล้วมึงก็ออกจากโรงเรียนนี้ไป ไม่อย่างนั้น ไม่งั้นมึงจะทำไม จะเรียกตำรวจเหรอ เรียกดิ ข้อหาพรากผู้เยาว์กับข้อหาบุกรุกอะอะไรมันจะแรงกว่ากัน ซวยไปฟันโดนต่อยครูพละด้วยไงครูพละด้วยไงใบฟันสกิลนักฆ่านะเว้ย คุณเป็นอะไรไหม ผมว่าเพิ่งพาใบฟันได้คนเดียวแล้วล่ะดูแล้วการทำอะไรไม่ได้เลยพอแล้ว มึงเลิกล้อเรื่องน้องกูเป็นปุ๊บได้แล้วนะ น้องกูจะเป็นที่อะไรก็เรื่องของมัน มึงแค่ยอมรับตัวเองไม่ได้ มึงก็เลยไปลงที่มัน อ๋อ คุณเป็นพี่ชายปิยพงษ์เหรอ ผมจะไปรออยู่แล้ว คืนภาพนั้นไม่ให้ผมเถอะนะ ผมยังไม่อยากจะหมดอนาคตอ่ะ ที่อย่างนี้ไม่ห่วงอนาคตเหรอ แล้วเด็กคนนั้นที่มึงหลอกอะไม่ห่วงอนาคตเขาบ้างไง ตอนแรกกูก็สนใจแค่น้องกูนะ แต่แฟนกูพูดถูกว่ะ ถ้ากูปล่อยมึงไปอ่ะ มันจะมีเด็กคนอื่นเป็นเหยื่ออยู่ อ้าว คุณเป็นแฟนกันเหรอเฮ้ยคุณช่างเหมาะสมกันมากๆเลยอะเราเป็นพวกเดียวกันนะ ให้โอกาสผมเถอะโอ้ย พวกเดียวกันเหี้ยอะไร กูไม่ใช่พวกมึง แล้วคนแบบมึงนะ ไม่สมควรไปคุย โอ้โอ้ยเฮ้ย คุณเอาลูกผมมาเถอะผมขอร้องอะคุณผมขอร้องคุณ คือผมก็เพิ่งเสียพ่อไปอะแม่ผมก็กลายเป็นคนเสียสติ แล้วแฟนผมก็ยังมาทิ้งผมอีก ผมบอกว่าเขามานานอะแล้วอยู่ดีเขาเดินมาบอกว่า เขาไม่ได้รักผมแล้วอะ เห็นครับ ผมผิดตรงไหนอะ เห็นครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นครับ ถ้าไม่จบนะจ๊ะ อ้าว
คุณก็ที่หมาตายครับที่แล้ว เป็นไงครับ ตอนนี้ได้หมาใหม่ยังครับ ยังครับ วันนี้ไม่ได้มาเรื่องหมา ผมเป็นหมาซะเอง มาเรื่องอื่น ได้ครับ แต่คงต้องรอตามคิวก่อนนะครับ ผมต้องพูดตอนนี้เลย เรื่องนี้มันหนักกว่าเรื่องหมาอีกอะเรื่องนี้มันทำให้ผมพังทำให้ผมเสียความมั่นใจ ผมต้องการให้ทุกคนรู้ว่าผมโดนมันหนักแค่ไหน ก็ได้ครับ ดูท่าทางจากอาการหนักอยู่ เชิญเลยครับ ผมโดนหลอกฟัน ยังไงนะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ คนหน้าตาหล่อๆอย่างผมอะโดนฟันแล้วทิ้ง คือช่วยอธิบายเพิ่มขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ คือพังยังไงอะครับ เวลาเราชอบคนคนหนึ่งแล้วเขามองเราเป็นของเล่น เป็นที่ระบายอารมณ์เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาสร้างบาดแผลให้เราลึกแค่ไหนอะ เป็นเรื่องเป็นราวมาก ผมเข้าใจคุณนะ มีคน ผ เห็ ม น เองก็ ด้วย ผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเหมือนกัน คนแบบนี้มันไม่มีหัวใจ รักใครไม่เป็น สมควรจะอยู่คนเดียว แล้วก็สมควรตายคนเดียวไปเลย จริง เฮ้ย รู้หมดเลยว่าเรื่องใคร เฮ้ย เมื่อกี้สาว ถ้ามึ วาง ย ยอ ห ม นึ่ รับ ง ความจริงไม่ได้อะฮะ หนูรู้นะคะเรื่องของ คนอย่าง พี่ กู ใช่ไหม อะ คะสองค แพ้ น ไม่เป็นเว้ย มึงได้กูแล้ว มึงต้องรับผิดชอบ มึงท้องหรือไง กูต้องรับผิดชอบเนี่ย ไม่ท้องก็เหมือนท้องอ่ะ มึงไม่รู้กูเครียดแค่ไหนกินอะไรไม่ลงเนี่ย อ้วกเอาไม่ต่างคนแพ้ท้องเลยมึง มึงอย่าเพ้อเจ้อดิ ถ้ามึงเมินกูจะปวดมึงไปเรื่อยๆแบบนี้ เฮ้ยพากูไปไหนเนี่ย พามึงดูปากไง มึงจะไม่พากูไปฆ่าใช่ไหมฮะ น้องคุณโคตรโชคดีเลยนะ ที่มีพี่ชายที่คอยปกป้องแบบคุณอะ ก็ปกติป่ะคุณ พ่อผมตายแต่เด็กอะผมก็เลยต้องเป็นพ่อให้เบฟมัน แต่ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณอะผมว่าไอ้ฟาเดลทำสเต็กในคนแน่ ไม่ต้องถึงมือฟาเดลมาหรอกคุณเชื่อผมเถอะ ถ้ามีใครจะมาทำอะไรผมอะนะ มันไม่รอดหรอก กลัวมากฉัน เราเล่น กลัวมาก ถึงผมจะยังไม่เชื่อใจคุณเต็มร้อยอะนะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยอะวันนี้คุณโคตรได้ใจผมเลย แต่ผมผิดคำสัญญากับตัวเองอะดิคุณ ผมสัญญาว่าจะไม่งานรถอีกอะ แต่คุณก็ได้ช่วยน้องคุณนะ เผลอๆได้ช่วยเด็กตั้งหลายคนที่เป็นเหยื่อของมันอีกอะในสายตาของผมอะนะ คุณคือฮีโร่เลยนะ แต่ถ้าคุณไม่ได้บอกผมว่าเบฟโดนรังแกอะผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้ช่วยน้องตอนไหนคุณเองก็เป็นฮีโร่นะ คุณก็จะได้ช่วยตอนที่คุณรู้ไง คุณอาจจะมองไม่เห็นดีเทลอะไรไปบ้างอะแต่ถ้ามีแฟนคอยช่วยดูอะคงไม่พลาดหรอกนะ นะอยากเราเป็นแฟน ช่วย เหร ดู อ นะคุณ แฟนไง ก็วันนี้คุณแกล้งเรียกผมว่าแฟนตั้งหลายรอบอะก็ให้เป็นจริงๆซะเลย อันนะ ดีไหม โอเคครับ อ๋อผมเอานี้มาให้คุณด้วยอะเห็นมันก่อนคุณบอกว่าอยากได้ แต่คุณต้องตอบคำถามผมมาก่อนข้อหนึ่ง ถามอะไรอะคุณ คุณไม่มีอะไรปิดบังแล้วใช่ไหม ฉันมาจบไม่สวยแน่เลยพูดเนี่ย นอกจากที่ผมจะเป็นดอมโทมินิกโทเรโตแล้วเนี่ย ก็ไม่มีแล้วคุณ เอาดีๆ
นี่ผมไว้ใจคุณได้ใช่ไหมเนี่ย ได้ดิคุณ ติดให้ ได้ใจผมไปแล้วอ่ะ รักษาดีๆนะ กลัวมาก ไม่เกิน EP 7 ฉันว่า โอ้ยตัวนักเตะน้อย คู่นี้จะมาทำอะไรกันกลางเขากลางป่า เฮ้ยมึง พากูมาที่ไหนเนี่ย ที่เขามาขุดดินวัน มึง นั้น พากู น่ะ มาเอาดอเทสมึงนี่เซอร์ไพรส์กูได้ตลอดเวลาเลยนะ เอาฟาเดลไปไหนอะอย่าทิ้งกูไว้ตรงนี้ดิจะไปเยี่ยวใช่ปะ หรือเขาฝัง มึง ค ก็ลอง นรัก ดินะ ที่หักหลังเขาไว้ที่นี่ ไม่เข้าใจไม่แน่ใจ ฟาเดลไปไหนเนี่ยกูอยากกลับบ้านแล้วเร็วๆได้ปะเฮ้ยฟาเดลมึงอยู่ไหนวะกูรู้นะเว้ยมึงจะพากูมาฆ่าในป่ามึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอกลัวผีมากกว่ากลัวมึงอีกถ้ามึงไม่ออกมาเดี๋ยวกูจะขับรถมึงกลับบ้านเลยนะเว้ยอย่าคิดว่ากูไม่มีกุญแจแล้วจะขับรถมึงไม่ได้นะเว้ยออกมาดิอยู่ไหน มันหนังฆาตกรรมเลยฉากนี้ แล้วก็โผล่มาฆาตกร ไหนวะฟาเดลอุ้ย กูไม่ชอบที่มึงมาป่วนชีวิตกู ชีวิตกูถูกวางแผนไว้หมดแล้ว มึงมาทำให้ทุกอย่างมันรวนไปหมด กูไม่ชอบตัวเองเวลากูมองหามึงเวลากูวิ่งตอนเช้ากูไปจ่ายตลาด กูไม่ชอบตัวเองที่มานั่งคอยว่ามึงจะมาหากูที่ร้านหรือเปล่า มาหากูที่ผับหรือเปล่า มึงจะ นี่เรียกว่าชอบ นี่เรียกว่าชอบ กูไม่ชอบที่มึงเข้ามาในชีวิตกูแล้วทำให้ชีวิตกูมันไม่เหมือนเดิม กูไม่ชอบรู้สึกแบบนี้ กูไม่ชอบ กูไม่ชอบที่กูคิดถึงมึง มันคอนโทรลชีวิตไม่ได้ไงเหมือนเดิมแล้วไง มันเข้ามาปั่นป่วนหัวใจหัวนม Color of your eyes, the way you smile when you let your younger brother's พวกนี้ favorite เอาดอตลอด food, เลยนะ the way you watch the evening news, the freckles on your skin. มันโอเคนะเว้ยที่จะมีความรักอะเอาดอกันในไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยลงหมูลงเพาะช่ำหรือลงอะไรเนี่ย พี่สตาร์นี่เขาก็ล้วงเก่งตลอดเวลานะจ๊ะล้วงเร็วมาก กูซื้อของที่มึงชอบมาให้อ่ะ รีบกินนะ จะได้กินยา พี่น็อตบอกผมแล้วนะว่าพี่ไปที่โรงเรียนอะ แล้วไงวะ ใครมาทำน้องกูอ่ะ กูไม่ยอมหรอกนะเว้ย
แล้วก็มึงอ่ะ มีอะไรก็บอกกูนะต่อไปเนี้ย กูเป็นพี่มึงนะเว้ย เข้าใจไหม กูขอโทษนะ ที่ดูแลมึงไม่ดีอ่ะ ไม่หรอก ผมก็ต้องสู้ด้วยตัวเองดิ แต่มึงไม่ได้สู้แค่ตัวเองไง มึงสู้เพื่อคนอื่นด้วย น้องกูแม่งโคตรเจ๋งเลยวะ ก็ได้พี่มาแหละ นี่ครับปะ เอาดิ ไข่เจียวน่ากินวะขอกินหน่อยนะ ไม่ให้พี่ซื้อมาให้ผมไม่ใช่หรอ อยากกิน กว่าจะล้างไอ้ตัวที่สักปลอมออกนี่คือแบบวันๆหนึ่งคงเหนื่อยนะมาก ลองคิดดูแล้วกันว่าต้องเข้าคุกแล้ว ไม่มีใครดูแลน้องมึง จะทำไง ได้ใจผมไปแล้วอะรักษาดีๆนะ อ้าว ว่าไงครับคุณการ นี่ผมจะมารับรถคุณได้วันไหนครับเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยทำตามข้อตกลงให้ได้ก่อนไป เอาถ้ากูทำไม่ได้อะกูไม่มารับรถด้วยตัวเองถึงนี่หรอกมึง มึงอย่าบอกนะมึงทำให้ฟาเดลตกลงเป็นแฟนมึงแล้วเหรอ yes ขอดูฉากเป็นแฟนกันหน่อยสิ ได้กัน2 ครั้งแล้วนะ สรุปเราเป็นอะไรกัน อะไรของมึงเนี่ย บางคนเขาได้เป็น100 ครั้งไม่เห็นต้องเป็นอะไรกันเลย ก็นั่นมันคนอื่น แต่กูต้องการความชัดเจนไง แล้วไม่อยากเป็นอะไรอะ กูบอกมึงแล้วไง กูอยากเป็นแฟนมึงไง แล้วทำไมมึงอยากเป็นแฟนกูอะ ก็มึงมันลึกลับ น่าค้นหา นิ่ง แต่แอบแซบ ชมนะเนี่ย นี่กูไม่ใช่เกมที่มึงต้องมาไขปริศนานะเว้ย และอีกอย่างกูไม่อยากมีแฟน ทำไมอ่ะ มีแฟนมันก็ดีนะเว้ย มีคนให้กอด มีคนให้อ้อน แล้วก็มีคนให้ กูชักว่าวเองได้ รู้มึงทำเองได้ แต่มีคนแบบกูอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไม่ดีกว่า แซ่บกว่าตั้งเยอะ ที่มึงสารภาพกูเมื่อกี้กูรู้สึกเหมือนกันนะเว้ย มึงเป็นแฟนกูนะ กูขอโอกาสหน่อยกับมึง นี่มึงยังไม่รู้จักกูดีเลยนะ ไม่เป็นไรเลย รู้จักกันตอนเป็นแฟนก็ได้ปะกูเปิดใจให้มึง100%แล้วนะ เหลือแค่มึงอะจะเปิดใจให้กูมากแค่ไหน ก็ได้ ได้เลย ก็มึงถามอะไรกูอะกูเป็นแฟนมึงก็ได้ จริงอ่ะ เป็นแฟนกันใช่ไหม ดิ แก้มช้ำแล้วลูก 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 เป็นไง เพื่อนมึง เก่งไหมอะกูบอกแล้ว คนอย่างกูอ่ะ จีบใครก็ติดเว้ย มึงเก่ง เอามึงเป็นอะไรเนี่ย นอยเหรออะนอยปะเนี่ยนอยเหรอโอ้กูรู้นะเว้ย มึงห่วงรถนี้มากๆอ่ะ แต่สัญญา
ต้องเป็นสัญญาดิวะ อีกอย่างมึงได้ใบซันเป็นแฟนแล้วนี่ เรื่องรถอ่ะ กูไม่เบี้ยวมึงหรอก แต่กูมีเรื่องต้องบอกมึงอะเกี่ยวกับไอ้สองพี่น้องนั่น อะไรของมึงวะ คุณต้องเป็นนักเต้นใช่ไหมคะพี่เลขา ไปเร็ว มีอะไรวะ กูกับการตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะ กูบอกให้มึงไปจัดการมัน กูไม่ได้บอกให้มึงไปคบกับมัน กูคุยกันแล้ว แล้วกูเห็นกับตาตัวเองแล้วด้วย การเองเขาพยายามลบอดีตเหมือนกันอะ มึงอยากได้มันเป็นแฟน มึงก็เชื่อมันทั้งหมดนั่นแหละ มันจะพูดอะไรอ่ะ มึงก็หลงมัน กูไม่ได้หลง เขาเรียกว่ารักอย่างมิสติก มึงจะใช้คำว่ารักกับใครเนี่ย ลองคิดดูดีๆนะ แล้วมึงกับสไตล์อะใช้คำว่ารักได้ยัง กูไม่ได้รักมัน อ๋อเหรออ๋อเหรอ กูแค่ให้โอกาสมัน ใช่หรอ จริงวะเนี่ย น่ารักอ่ะก็ตังอ่ะใช่เหรอ ได้กันยัง ให้กันไป2 ไม่ใช่ ร เรื่ อ อบ ง แล้ว มึง จ้ะ เฮ้ยคาเดลเด็ดปะ ก็เด็ดอยู่ เสือก บอกเลยนะ มึงจะมาถามอะไรกูตอนนี้เนี่ย กูไม่มีสมาธิแล้วเนี่ย ได้กันแล้วดิ พี่กูจะมีแฟนแล้ว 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 บอยสันไปทำงาน ไม่เป็นไรของมึงเนี่ย ร้ายแล้วเราอะ ช่วยใส่หมวกให้มันดูเป็น เป็นผู้มาทำปฏิบัติงานอย่างนี้จริงจังได้ไหมนี่เหมือนใส่แบบเหมือนกับใส่ชุดแบบพวกแบบว่าออกมางานปาร์ตี้เหมือนชุดแฟนซี มาเร็วเร็วดูดิ ของดี โอ้ กูนึกว่าจะมีเงินมีทอง พ่อ แม่ พ่อแม่กู กูว่า ไอ้ดิรัตมันอยู่เบื้องหลังของการตายของพ่อแม่เรา
ไอ้การให้กูไปจีบมือปืนเหรอ ไม่ใช่มือปืนเว้ยนักฆ่ามันไม่ได้ยิงอย่างเดียว โอ้โหสัตว์กูไม่ได้สบายใจขึ้นเลยกูว่าแม่งเหมือนจะฆ่ากูตลอดเวลาเหี้ยเกือบพลาดหัวข่าวเลยมึงพบหนุ่มหล่อตายกลางป่า มึงกูขอโทษว่ะกูไม่ได้คิดให้ดีอะแล้วกูแม่งก็แค่อยากรู้จักคดีด้วย มึงกำลังลากกูไปตายนุ้ย ไม่ตายหรอกมึงผู้กองช่วยเราอยู่เว้ย ไม่เอาอ่ะกูไม่เอาแล้วรถกูไม่เอา เอ้ย ถ้ามึงถอนตัวตอนเนี้ยแม่งจะยิ่งอันตรายนะเว้ยแม่งยิ่งดูน่าสงสัยและจากที่มึงเล่าให้กูฟังนะไอ้ฟาเดลยอมเป็นแฟนมึงแล้ว ถ้ามึงทิ้งมันตอนเนี้ยกูว่ามึงได้ขึ้นพาดหัวข่าวแน่ จะให้กูทำไงอ่ะทางไหนก็มีแต่ตายกับตายอ่ะมึง มึงก็ต้องร่วมมือกับกูต่อไงช่วยกูหาข้อมูลพอเราได้ข้อมูลเนี่ยทุกอย่างก็จบผู้กองจับมันเข้าคุกเรารอด ช่วยกูหน่อยนะเพื่อนรถกูอ่ะกูก็ยอมยกให้มึงแล้วอ่ะทั้งชีวิตถ้าไม่นับไอ้เบฟเนี่ยกูก็มีมึงแค่คนเดียวอ่ะถ้ามึงไม่ช่วยกูเนี่ยกูไม่รู้จะไปหาใครแล้วอ่ะนะ เอาวะเสียตัวไปแล้วด้วยกู ต้องไปให้สุดดิวะ ต้องงี้ดิวะเพื่อนกู เสียตัวไป เราสอง แล้ว คนช่วยกันนะเว้ย มันต้องได้ ยังงม่มีทางจับ อะไร ได้ บ้างปวดหัว มันโอเคนะเว้ยฉันมีความรักอะมึงเป็นแฟนกูนะกูขอโอกาสหน่อยกับมึง ก็ได้ เฮียให้กูไปจีบมือปืนเหรอ ไม่ใช่มือปืนเว้ยนักฆ่า เอาวะ ก็เขาน่ารักขนาด ให้ นี้ กูช่วยเซฟปะ ไม่เป็นไรอ่ะ กูยกไม่ไหวอยู่แล้ว เกินลิมิตกู ถ้ามึงให้กูช่วยเซฟเนี่ยมึงอาจจะยกเกินลิมิตตัวเองก็ได้นะ ไป อีกสักรอบหนึง 2 อีกนิดนึงแค่นี้แรงเยอะดิเนี่ยเก็บแรงไว้ถ้ามีเงินบ้างดิ อุ๊ย มึงหมายความว่าไงวะ อุ๊ย มึงชอบไม่ใช่เหรอทั้งในห้องเก็บของทั้งในป่า กูจบเสร็จแล้วอะเดี๋ยวกูไปก่อนนะ วันนี้งง เดี๋ยวก่อนดิ ๆ อ่ะ ในฟิตเนสก็ยังไม่เคยเนาะ เหงื่อมึงเยอะ ขอบคุณนะ
ร็จแล้วครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาลงเพิ่มกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ครับ ช่วยถมดำให้กูหน่อยดิ ที่อะไรของมึงเนี่ยไอ้เจมส์ ชื่อมึงนี่ไงถมดำให้กูหน่อยกูจะได้เริ่มต้นใหม่ได้สักที มึงเลิกพูดจาเพ้อเจ้อดิ วันนี้กูไม่ว่างไว้วันอื่น มึงนัดแฟนไว้หรือไง ใบสันอะไรนั่นปะ ไม่ต้องเสือก มึงกังวลขนาดนี้คงไม่อยากให้เจอหน้ากูอะดิ เดี๋ยวนี้ยอมมีแฟนเหมือนชาวบ้านเขาแล้วเหรอ ถ้ากูยอมถมดำให้มึงจะเลิกยุ่งกับกูใช่ปะถมดำหมดเลยปะสายฟ้าก็ไม่เก็บไว้นะ มึงใช้กูเก็บไว้ทำไมวะ ยังไงมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับมึงอยู่แล้วนี่ เรื่องมันก็ตั้งนานแล้วอะมึงหยุดไร้สาระดิ กูไม่ได้ไร้สาระ แต่มึงเล่นให้ความหวังกูทุกคำพูด ทุกการสัมผัส การติดลูกค้าอยู่เหรอ แกไม่ต้องถมวันนี้ก็ได้นะ กูแค่คิดถึงได้มาหา มีเรื่องอะไรกับไม่เอา มีเรื่องกับใบสั่นเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เมื่อกี้ใครอ่ะ เฮ้ยเจมส์เพื่อนเก่าผมมาคุณ แต่ต้องหลังหูเจมีตัวเคด้วยนะคุณ ตาดี ชื่อคุณหรือเปล่า เคมันอาจจะย่อมาจาก KUAY ก็ได้นะคุณ ไม่เกี่ยวกับผมอะ เรื่องอะไรที่ไม่บอกฉันอีก เดี๋ยวโดนหลอกโหดมากอันเนี้ยนะตา เคยสนุกกันแค่ครั้งเดียวอะคุณ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ วันนี้มันมาให้ผมถมดำเพิ่มเฉยๆอะผมจริงจังกับคุณแค่คนเดียวนะ แล้วแต่คุณแล้วกัน ก็ไม่ได้จะว่าอะไรหรอก แต่อย่าให้รู้ว่าแอบไปสักตัวเคให้ใครอีกอะเดี๋ยวจะโดนคิวเอง คิวของจริงซะด้วย คุณ จะไปไหนอะคืนนี้ไม่อยู่ด้วยกันเหรอ ไม่อะไม่มีอารมณ์เดี๋ยวก็ไปทำงานด้วย แค่แวะเอาเบอร์เกอร์ไม่เฉย แล้วก็มาเจอของเด็ดพอดี น่ารักจังคุณเนี่ย ชอบเอาของอร่อยมาให้ผมกินตลอดเลยนะ ถ้าอยากกินตลอดก็อย่าไปหยอดใครอีก นอกจากจะไม่ได้กินเบอร์เกอร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเนื้อเบอร์เกอร์ซะเองนะ เออ พิชากรเขาทอง คุณนี่เก่งจังเลยนะ มีอะไรที่ทำไม่ได้บ้างเนี่ย ผมว่าไม่มีนะ เพราะขนาดคุณที่ว่ายากอะมันทำให้ชอบได้เลย นี่เลิกแข่งบอลมาเล่นบาสตามร้านเกมเด็กเล่นแล้วอ่ะ มึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม คืนนี้มึงชวนมาเดียมาดับเบิลเดทได้ปะ ที่มึงเคยบอกว่ามึงชอบกูตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น มึงชอบอะไรกูอะคนเราอะต่อให้รักกันแค่ไหน กูก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าเราจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงทั้งหมดให้คนที่เรารัก ผมโคตรโชคดีเลยที่เจอคุณ ผมรู้สึกเลยอะว่าชีวิตผมจะเปลี่ยน เราว่าจริงๆแล้ว EP นี้มันแบบว่ามันมีความแบบเส้นเรื่องที่กำลังแบบเป็นจุด turning point สำคัญเหมือนกันเนาะก่อนที่จะเล่าเรื่องต่อไปหลังจากนี้อีกทั้ง8ตอนเนาะมันเป็นตอนที่4เนาะรู้สึกว่ามันกำลังบอกว่าตัวละครมาถึงจุดไหนแล้วความสัมพันธ์ตัวละครมันไปเร็วมากเห็นไหมครับว่ามันเป็นแฟนกันแล้ว
ความสัมพันธ์ EP หน้านี่ก็เป็นดับเบิลเดทเนาะไปเดทด้วยกัน2คนเนาะอาจจะมีมือที่3บ้างอย่างไอคนที่แบบอย่างเจมส์เข้ามาบ้างแต่ก็คือคำว่าเราว่าเป็นแค่บทพิสูจน์ความรักเฉยๆแต่ไอความรักครั้งนี้มันมีความคลุมเครืออยู่และถ้าเรารู้สึกว่าถ้าดูแบบนี้แล้วอะคนที่ดูแข็งตั้งแต่แรกอะอย่างฟาเดลอะเราว่าตอนนี้ใจอ่อนมากเป็นคนแบบจิตใจอ่อนมากๆนะครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนใจอ่อนมากๆเรารู้สึกว่าเขามาแบบตั้งต้นที่100ค่อยๆลดลงมาเราเลยเชื่อว่าถ้าแบบเนี้ยความจริงมันถูกเปิดเผยออกมาว่าตัวของการตอนนี้ร่วมมือนะตอนแรกเนี่ยเขาไม่ร่วมเขาแค่หลอกใช้นะครับผมตัวของสตาร์แต่ตอนเนี้ยเขาร่วมมือกันเรียบร้อยแล้วถ้าวันหนึ่งฟาเดลรู้ขึ้นมาว่าสตาร์เป็นสายตำรวจเรารู้สึกว่าฟาเดลยังมีความใจอ่อนหลงเหลืออยู่จากความรักที่ไม่ค่อยทำให้ตัวเขาอ่อนลงเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันไบซันน่ะมันมาด้วยความรักเต็มเปี่ยมเลยเต็มร้อยแต่วันนี้มันมีความสงสัยเข้ามามันทำให้เขาเคลือบแคลงใจและเขาไม่ชอบคนโกหกแล้วก็คนอย่างไบซันน่ะดูเป็นคนที่ง่ายๆอะไรก็ได้นะครับผมแต่ใครก็ทำร้ายเขาไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่าถ้าเขารู้ความจริงขึ้นมาว่าเป็นสายตำรวจนะเราว่าสตาร์อ่ะไม่ถูกคิวหรอกแต่คนที่ถูกคิวคือการเราว่าไบซันอาจจะฆ่าการเอาการตายจริงๆก็ได้นะครับผมซึ่งเราไม่รู้เลยว่าต้องถึงจุดตรงนั้นน่ะพอรู้ความจริงขึ้นมามันจะเป็นแบบไหนแล้วเราคิดว่ามันต้องมีโมเมนต์นั้นแน่นอนเพื่อจะเป็นน่าจะเป็นโมเมนต์นั้นในช่วงมาสัก EP 8ก่อนเป็นอีก turning point นึงคือเรื่องค่อนข้างจะเดินเร็วเราเลยคิดว่ามันต้องมี turning point 2 turning point ใหญ่ๆ1คือตอนนี้แหละเป็นความรักมันก่อตัวแล้วถูกไหมตัวละครรู้สึกว่านี่มันคือความรักอย่างตัวฟาเดลรู้สึกว่าขาดตัวของสตาร์ไม่ได้แล้วนะฮะตัวของขณะที่การเองเนี่ยก็ถูกบททดสอบความรักนะคะจากตัวของไบซันไปเรียบร้อยว่าน่าสงสัยเนาะพี่ชายก็มาบอกว่ายูเคยขโมยรถนู่นนี่นั่นนะครับผมจนตัวของการเขาพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนรักน้องนะเขาทำไปเพื่อสิ่งไหนทำไปเพื่อให้น้องเขามีชีวิตที่ดีขึ้นมันก็ทำให้ตัวของไบซันเห็นใจแต่ก็ขอจะคอนเฟิร์มว่าตกลงเธอไม่ได้โกหกฉันใช่ไหมมีอะไรที่ปิดฉันอีกหรือเปล่าอย่างเรื่องเจมส์ก็เหมือนเป็นเรื่องที่ปิดนะแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่มากแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านี้ก็คงจะคิวจริงๆมันก็คงจะมีการฆ่ากันจริงๆเพราะฉะนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเรื่องมันจบแล้วใน EP 4คือตัวละครรักกันแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยรักกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าพอถึง EP 8เนี่ยก็คือ2ใน3ของส่วนทั้งหมดเนาะก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าจบองค์2แล้วกัน EP 8เนี่ยแล้วว่ามันคือจุดที่2ตัวละครจะแตกออกจากกันก็คือเกลียดกันไม่ถูกกันจากการที่โดนหลอกนะครับผมฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นอีกประเด็นที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น4ตอนสุดท้ายเขาทิ้งประเด็นไว้แล้วนะครับก็คือคุณรือรัตน์ที่อาจจะเป็นฆาตกรหรือเป็นคนที่ฆ่าพ่อแม่เขามาก่อนนะครับผมให้พ่อแม่เขาตายแล้วก็น่าจะเป็นเคลียร์ประเด็นของตัวนั่นแหละไบซันกับฟาเดลในอดีตแล้วกลายเป็นว่าการที่จะทำให้2คนนี้กับคู่นี้กลับมารักกันก็คือตัวของสตาร์แล้วก็ตัวของการเนี่ย2คนเนี่ยเข้าไปช่วยฟาเดลกับไบซันให้หลุดออกจากเรื่องนี้นะครับผมในฐานะอะไรก็ไม่รู้แหละสายตำรวจหรือเปล่าหรือฐานะคนรักเราไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าความยากมันคือคนมันรักกันน่ะแล้วอยู่ดีจะมาจับกันน่ะตอนแรกที่เหมือนกับตัวการพูดเหมือนว่าเดี๋ยวพอมันเข้าคุกแล้วก็คือง่ายแล้วพวกเราก็ลืมมันไปแต่มันจะไม่ง่ายแบบนั้นสิเพราะมันกลายเป็นคนรักไปแล้วความรู้สึกผูกพันมันจะยอมจับคนรักเข้าคุกหรือจับคนที่มีความรู้สึกดีเข้าคุกอะมันลำบากนะฮะมันฝืนตัวเองนิดนึงแล้วว่าตรงนี้จะเป็นประเด็นที่เอามาเล่นได้เหมือนกันว่าพอถึงวันนั้นจริงอ่ะคุณรักคนนี้มากๆคุณจะยอมจับเขาเข้าคุกหรอหรือคุณจะช่วยเขาแล้วว่าตรงนี้มันคือส่วนสำคัญแต่ทีเนี้ยถ้าเรามาดูอ่ะมันจะแบ่งเป็น3องค์ประกอบใหญ่ๆจริงๆประเด็น EP นี้จะมีเรื่องของการช่วยน้องชายไปด้วยนะครับผมในเรื่องของการที่ครูมาแบบล้อเรื่องตุ๊ดเรื่องอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ครูก็ทำไม่ดีซะเองครูก็ไปมีความเป็นภาคผู้เยาว์ซะเองนะฮะแล้วก็ตัวของพี่ก็ไปช่วยกันเอาเข้ามานะฮะรู้สึกว่าตัวนี้ก็คือแสดงถึงความพี่ปกป้องน้องแล้วก็เป็นการโปรดตัวละครของน้องด้วย2คนซึ่งเราจะเห็นเขาในBoys in Love ซีรีส์ใหม่ของ GM 2025นั่นเป็นอีกคู่หนึ่งเหมือนกันแต่เป็นคู่รองนะฮะโอเคทีนี้เนี่ยพอเป็นตัวละครเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมี3องค์ประกอบใหญ่ๆนะครับผมนั่นคือองค์ประกอบแรกคือถ้าสมมติตัวละครน่ะมันเกลียดกันแล้วมันรักกันแล้วมารักกันไม่ได้แล้วเป็นศัตรูกันน่ะมันจะกลับมารักกันได้ยังไงอันนั้นคือ1 point นะฮะเพราะว่าการที่ตัวละครจะรักกันได้หมายความว่าตัวละครอย่างฝั่งการกับฝั่งตัวของสตาร์เนี่ยมันต้องพิสูจน์ตัวเองมากๆเลยว่าฉันมาเพื่อช่วยเธอแสดงว่ามันต้องมีจุดที่ตัวของฟาเดลและไบซันตกที่นั่งลำบากซึ่งศัตรูของเขาอ่ะจะคือรือรัตน์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่เรื่องพยายามจะทำให้เห็นว่ารือรัตน์เนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของเขาซึ่งมีประเด็นพ่อแม่ขึ้นมาถูกไหมครับแต่เรากำลังคิดว่าอย่าลืมนะคะว่า
พ่อแม่ของฟาเดลตายพ่อแม่ของไบซันตายเนี่ยคุณแม่เขาเก็บมาเลี้ยงแม่ใหญ่เก็บมาเลี้ยง2 คนเนาะการที่แม่ใหญ่ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นได้อะแสดงว่าก็ต้องมีส่วนเอี่ยวเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดให้มันไกลขึ้นถ้าสมมติว่ารือรัฐเป็นฆาตกรที่ฆ่าพ่อแม่ฟาเดลมันก็หมายความว่าการที่ฟาเดลกับตัวของไบซันไปยุ่งกับรือรัฐมีสิทธิ์ว่าตัวของไบซันกับฟาเดลจะตกอยู่อันตรายแล้วก็ทำให้ตัวของการและตัวของสไตล์เข้าไปช่วยแล้วก็ก่อเป็นความรักขึ้นหลังจากนั้นค่อยมาพิสูจน์ว่าเขาเป็นฆาตกรนะเคยฆ่าคนเขาก็ต้องรับความผิดนะครับเข้าคุกอยู่ดีเนี่ยแล้วความรักมันจะเกิดได้ยังไงในเมื่ออี2 คนนี้มันรอเข้าคุกอยู่อ่ะคือตำรวจก็ต้องจับอยู่แล้วอ่ะนอกจากเสียจากว่ายอมเป็นฝ่ายให้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริงหรือจับคนที่เป็นแบบต้นตอของผู้ร้ายองค์กรใหญ่แล้วตำรวจก็ลดโทษให้ก็คงจะมีอยู่ประมาณอย่างนั้นแต่ก็ต้องติดคุกแหละมันคงต้องมีทางออกในการที่แบบว่าติดคุกสักอย่างหนึ่งแน่นอนแต่ทีนี้การที่เขาจะแบบว่าเป็นตัวจับตัวการใหญ่ได้มาช่วยเหลือตำรวจจะลดโทษให้อ่ะมันก็ต้องหมายความว่าคนที่จะเป็นโจรคนนั้นก็ต้องคือแม่เขาถูกปะแสดงว่าลูกก็ต้องกลับไปจับแม่เขา2 คนแล้วทำไมลูกถึงจะจับแม่เขาในเมื่อแม่เขาเป็นคนที่มีพระคุณนั่นแหละเป็นประเด็นนะฮะมันทำให้กลับมาย้อนคิดว่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่ใหญ่ที่เก็บตัวฟาเดลกับไบซันมาเลี้ยงเนี่ยก็มีส่วนเอี่ยวกับการตายของพ่อแม่ฟาเดลและไบซันเหมือนกันแล้วรือรัฐกับแม่ใหญ่เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าแล้วตอนนี้เคยเป็นพวกเดียวกันมาก่อนแล้วเกิดการหักหลังขึ้นมาแม่ใหญ่ก็เลยจัดการส่ง2 คนนี้มาฆ่ารือรัฐเพราะว่าหักหลังทางธุรกิจกันหรือไกลกว่านั้นอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของฟาเดลและไบซันก็คือแม่ใหญ่ซะเองแม่ใหญ่เป็นคนฆ่าเองแล้วตอนเนี้ยแม่รือรัฐเนี่ยอาจจะเป็นคนที่กำลังจะตามหาลูกตามหาฟาเดลกับไบซันก็ได้ซึ่งรือรัฐอาจจะเป็นคนที่อาจจะสนิทกับบ้าน2 บ้านนี้ก็ได้แล้วก็กำลังต้องการแล้ว2 บ้านนี้ก็อาจจะเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนรักกันก็ได้แล้วก็อาจจะต้องตามหาตัวของฟาเดลและไบซันก็เลยมีลูกของพ่อแม่2 คนนี้อยู่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการฆ่าก็ได้เป็นไม่ได้2 เวแล้วการที่แม่ใหญ่สามารถฆ่ารือรัฐเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่ารือรัฐรู้ว่าเด็ก2 คนนี้อยู่กับแม่ใหญ่และเตรียมจะมาช่วยแล้วหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือต้องส่งไปฆ่าก่อนแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรแบบเนี้ยประมาณแบบเนี้ยที่ไม่รู้ว่าจะออกมาในมุมไหนนะฮะแต่มันต้องเป็นมุมประมาณนี้ที่สุดท้ายมันจะโยงกลับไปมันถึงจะโยงกลับไปจับแม่ใหญ่ได้เพราะเราคิดว่าแม่ใหญ่อาจจะเป็นบอสใหญ่คุณปาธนพรเนี่ยเป็นบอสใหญ่แน่ๆนะฮะไม่ใช่รือรัฐเพราะว่าถ้าเขาไม่ใช่บอสใหญ่อ่ะมันจะกลายว่าทำให้จบเรื่องของความสัมพันธ์มันจะจบยากเพราะว่ามันจะกลายว่าต้องให้แบบแม่เขาเป็นตัวร้ายเพื่อให้สุดท้ายแล้วอ่ะเขาต้องกลับมาจับแม่เพราะว่าตำรวจต้องการจะจับแม่เขาเพราะแม่เขาเป็นตัวบิ๊กบอสเนาะถือต้องสืบจากลูกเขาขึ้นมาก่อนไงงั้นถ้าจับแม่ได้ลูกก็อาจจะแบบว่าถูกว่าพันธนาการของการที่เหมือนกับว่าถูกเอาเป็นเด็กเลี้ยงให้เป็นนักฆ่าออกไปจะได้มีชีวิตอย่างอิสระได้และตำรวจก็ช่วยให้เขามีชีวิตอิสระได้แล้วว่าฟิลมันต้องเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราคิดว่ายังไงแม่ใหญ่เป็นตัวร้ายแน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้มาสภาพเหมือนกับว่าเป็นแม่ที่เลี้ยงดู2 คนนี้มาดูเป็นคนดีอยู่นะรู้สึกว่าแต่คิดว่าต่อไปน่าจะเป็นแบบตัวละครหลักและเป็นตัวละครร้ายหลักของเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าวิเคราะห์มันแบบนี้เนี่ยเราว่าก็น่าจะเห็นภาพไว้แหละคือเราต้องเห็นก่อนว่าความรักมันจะแตกยังไงและการที่ความรักมันจะกลับขึ้นมาใหม่มันจะเป็นได้ยังไงมันแตกก็คือว่าโกหกเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักมันแตกออกจากกันแต่การจะกลับคืนมาได้อีกเนี่ยมันคือการที่เป็นห่วงเป็นใยกันและช่วยเหลือกันช่วยแก้แค้นช่วยหาความจริงช่วยพิสูจน์ทราบความจริงบางอย่างออกมาแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบนั่นแหละเรื่องพยายามจะพาเราไปให้เห็น2 เรื่องของความรักแล้วก็เรื่องทั้งแบบว่าแบ็กกราวด์ชีวิตของตัวละครสลับไปสลับมาแล้วก็ได้มีอย่างอื่นแทรกเข้ามาในชีวิตตัวละครอีกแหละก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงแล้วว่าน่าตื่นเต้นเนาะโดยเอาแค่พาร์ทของการที่แบบว่ารู้ความจริงอะว่าเป็นสายตำรวจเนี่ยแล้วว่านี่โคตรตื่นเต้นแล้วเพราะว่าไว้ใจมากถูกไหมแต่ไอเรื่องที่เหมือนกับว่าจะพิสูจน์ว่าตกลงใครฆ่าพ่อแม่ของฟาเดลกับตัวของไบซันเนี่ยก็ต้องรอดูอีกแล้วว่าตัวนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันคิดว่าเรื่องคงจะเล่าหมดแหละเพราะเรื่องค่อนข้างจะเล่าใช้พื้นที่ในการเล่าเยอะในแต่ละตอนแล้วก็12 ตอนเต็มแล้วว่ามันคงต้องแบบฟูแน่นอน
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วน EP นี้ก็จะมีความน่ารักกุบกิบมีความแบบสดใสจริงๆชอบเข้าตังมากเลย EP นี้มันมีความเป็นแบบมันเป็นเด็กยั่วๆมันเป็นเด็กน่ารักอ่ะแต่ส่วนของฟาเดลกับตัวของตัวสไตล์เนี่ยก็ไปแซบกันใน outdoor หมดเลยนะนี่ยังไม่มีที่เป็นเตียงเลยใน outdoor กันตลอดเวลาคือแบบแค่อยากจะเตือนเรื่องหนึ่งว่าถ้าจะ outdoor ขนาดเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากนะที่ถ้าจะไม่บอกตัวล็อกบอกก่อนอ่ะรู้สึกคือคุณไป outdoor กันนะถ้าสมมติว่าตัวของแบบสตาร์อ่ะเขาเป็นรับอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้คือเขาไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะคุณถุงยามีไหมมีอะไรกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณแบบว่ามันต้องทำความสะอาดตรงจุดนั้นนะครับผมที่จะสอดใส่เข้าไปได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บปั๊บจะมีเซ็กซ์ได้มันก็ติดนู่นติดนี่มันเต็มไปหมดเลยถูกปะล่ะมันก็ไม่ได้อ่ะเรารู้สึกว่าบางทีเรื่องก็ไม่ได้บอกพาร์ตตรงนั้นแหละแต่ก็ความรู้สึกคือมันแบบนิดนึงเฉยๆตอนหลังก็แบบว่าเขาก็อาจจะปล่อยเรื่องนี้ไปให้มันรู้สึกว่าโอเคได้กันแล้วนะแต่ไม่ต้องลงดีเทลอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกคือพอไม่ลงดีเทลมันก็จะมีความแบบได้หรออะไรเงี้ยนิดนึงก็น่าจะสงสัยเฉยๆนะครับผมว่าตกลงแล้วจริงๆเป็นยังไงโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมกับ Heart Killers EP ที่4ครับเดี๋ยวติดตามกัน2 สัปดาห์หน้านะครับว่าจะเป็นยังไงต่อวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย